สวัสดีค่ะในช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่นะคะโดยจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงในพื้นที่หลายจังหวัดที่บริเวณภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกจึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวที่เห็นอยู่นี้นะคะระวังอันตรายจากพายุลมแรงที่จะเกิดขึ้นรวมถึงควรอยู่ห่างจากต้นไม้ใหญ่แผ่นป้ายโฆษณาและก็สิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงกันด้วยค่ะมาดูสาเหตุที่ทำให้เกิดพายุลมแรงในช่วงนี้นะคะเป็นเพราะว่าความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับระยะนี้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางค่ะส่งผลให้สภาพอากาศในแต่ละภาคระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เป็นดังนี้ค่ะภาคเหนือมีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่โดยจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง 10% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงส่วนมากที่บริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิระหว่าง 23-43 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 30% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงส่วนมากที่บริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิระหว่าง 24-40 องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศร้อนจัดโดยทั่วไปและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง 10% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงส่วนมากที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานีลพบุรีสุพรรณบุรีและราชบุรีอุณหภูมิระหว่าง 27-43 องศาเซลเซียสสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลอากาศร้อนมีฟ้าหลวในตอนกลางวันอุณหภูมิระหว่าง 28-40 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 20% ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงส่วนมากที่บริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิระหว่าง 26-39 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรภาคใต้อากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง 10% ของพื้นที่ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิระหว่าง 25-39 องศาเซลเซียสอ่าวไทยและอันดามันทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรทิ้งท้ายเราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันค่ะช่วงเวลาเที่ยงถึง 2 ทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยนะคะเริ่มจากทวีปเอเชียปักกิ่งโซลโตเกียวและไทเปตามด้วยทวีปยุโรปลอนดอนเบอร์ลินปารีสและโรมปิดท้ายกันที่ทวีปอเมริกาลอสแองเจลิสชิคาโกนิวยอร์กและดัลลัสค่ะกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย PBS สวัสดีค่ะ